หรอกชีวิตจะให้ดีนะคะก็ต้องเริ่มต้นที่การกินนะคะการเที่ยวประเทศจีนเนี่ยนะคะนอกจากความสนุกสนานของแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ที่พักบนเรือสำราญสวยๆแล้วนะคะก็ยังมีรสชาติของอาหารนี่แหละค่ะเรามาถึงเสฉวนนะคะหรือซื่อฉวนเดิมเนี่ยสิ่งที่เด็ดที่สุดก็คือรสชาติของอาหารที่เผ็ดร้อนนะคะหรือเรียกรวมๆกันว่าหม่าล่าค่ะอิ่มแล้วนะคะตามเหล่าเทเลทับบี้ไปเที่ยวกันต่อค่ะโอเคตอนนี้ใส่เสื้อฝนขึ้นรถครับสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองสีน้ำสีม่วงโอ้หลายสี好手เลยจ้ะ All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. หันหน้ามาให้เห็นด้วยสิคะว่าคือใครคะ โอ้ยหาความรักความเมตตาหิวความศรัทธาความมั่นใจ เริ่มแล้วนะคะให้เห็นตั้งแต่เบื้องหลังการถ่ายทำวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนกระจกนะคะ อุทยานหลุมฟ้า คือหลายครั้งที่เห็นในคลิปวิดีโอก็ขำที่คนเขากลัวกันอะแต่มาจริงๆก็ไม่กล้าเดินอะมันเสียวจริงๆนะคะคือมันสูงมากอะThe monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. ต้องทำหน้านิ่งๆห้ามยิ้มค่ะ โอเคไม่ตัว โอ้ยนะ มาเต็มบอกเลย10ห้ามยิ้ม มีมงเป็นของ ต้องนิ่งๆค่ะ ยิ้มหน่อยนะมีมองพี่หน่อยยิ้มหน่อยมองติดนานนั่งเวียงพี่นั่งเวียงนั่งเวียงเวียงไว้พี่เวียงไว้เวียงไม่ขาดแน่นะเว้ยนี่คือเป็นการเที่ยวด้วยอำนาจเงิน100 หยวน เราขึ้นไปเที่ยวบนเขาแบบมีอำนาจเงินนะคะนู่นค่ะเกี่ยวหลังก็มีอะอันนี้กล้องไม่ได้สั่นนะจังหวะเขาเดิน ขึ้นเขาแล้วโคตรเสียวเลยเขาหอบอ่ะ
ถามเขาไว้หนักไหม พี่บังคับครับนอนลงมา เที่ยวเหมือนคนไม่ได้มาพลึกเลย 我那不是路的。 เก่งเลย อะไรครับไม่เหรอ เหมือนขึ้นไม่ได้ อันนี้บอกว่าชาร์จเพิ่มอ่ะ คันนี้จ่ายเงิน 小青哥哟，喂，小青妹儿嘞，马起跳，蓝色马起跳，小青哥哟，喂，小青妹儿嘞，thank you everybody, thank you so。
อนเช้านะคะ เรือจอดในหมอกเลยแล้วก็เรานะคะค่อยๆไม่ใช่ค่อยๆเดินนะใช้อำนาจเงินนะนั่งรถกอล์ฟขึ้นมานะคะ เราอยู่ที่เจดีย์สื่อเป่าใจนะคะ ตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญเพราะว่าสมัยที่เขาปล่อยน้ำจากเขื่อนนะคะ จริงๆเนี่ยเจดีย์มันก็อยู่ใต้น้ำไปแล้วแต่ว่ารัฐบาลเขาใช้งบประมาณเยอะมากในการที่จะเก็บเจดีย์นี้ไว้นะคะเขาก็สร้างเขื่อนล้อมรอบขึ้นมานะคะไอ้เนี่ยเขาจะขัดกันแบบคือเขาก็มีวิทยายุทธทางการช่างมากนะคะบอกว่าในเจดีย์นี้ไม่มีตะปูเลยแม้แต่ตัวเดียวนะคะเราไปดูด้วยกันให้เห็นด้วยตาเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะขอบคุณมากที่สุดเลยนะคะที่คุณติดตามวิดีโอมาจนถึงตอนท้ายนี้ค่ะ มือใหม่หัดบินนะคะ ขออนุญาตบินพาคุณขึ้นไปดูมุมสวยๆข้างบนเจดีย์สือเป่าจ้ายและเราจะลาลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงไป ความสุขความทรงจำที่ดี ก็จะปล่อยให้มันลอยสูงขึ้นไปบนฟ้า ก็ต้องลอยสิเที่ยวเสร็จแล้วตัวเบาวิวเลย ลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า จุ๊บ